ได้เวลาออกจากที่นี่แล้วสินะเจ็บจังฉันเหยียบอะไรหรือเปล่านี่ใช่ไหมที่ทำงานใหม่ปึ๊บทำงานได้เงินนิดเดียวเองอะเหนื่อยจังเลยเจ้านี้หน้าคุ้นๆแฮะเหมือนเคยเจอที่นี่ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยวันนี้เหนื่อยจังเจ้านี่จัดการง่ายเป็นบ้าเลยโอ้ยเจ็บจังเลยเฮ้ยเงินล่ะไม่นะต้องไปเอาเงินเจ็บแผลก็แผลคุณหายแล้วนะแต่ว่าเงินคุณยังหายอยู่ชีวิตจะต้องแก้แค้นไปเอาเงินขึ้นมาดาบพร้อมโล่พร้อมปืนมันไม่เข้าเจ้านี่กระแดงดีอย่างน้อยไปต้องเจ้านี่ชุดก็ต้องระดับเทพเปลี่ยนชุดแบบซูเปอร์แมนหมัดยักษ์2 อันนี่แหละวันนี้แหละวันของข้าได้ลาโซตอนต่อไปขอบคุณเลโก้มือเลเกอร์นะครับ